สู่บาร์กี้ชาแนลจ้าคลิปนี้นะครับจะเป็นการรีแคปนะครับบรรดาแกนเพลนหมาเห่าเครื่องบิน EP 8จ้าแปดแล้วเร็วนะครัมากบในอยู่กันที่มานานสุดเหมือนกันนะเอแปอด EP 8เท่ากับ2 เดือนเลยนะโอ้แสดงอืมว่าทุกคนอยู่กับพวกเรามานานมากขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกนะครับใช่ไม่ว่าครับผมจะเป็นการสแกนเลยนะครับการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์เช่นกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเราเนาะเอาล่ะมาคุยกันดีกว่าว่า EP 8รู้สึกแบบไหนยังไงกันบ้างเราอยากพูดคุยซีนไหนยังไงบ้างอยากเอาเรื่องไหนมาคุยบ้างซีอ่ะนสนามบินยังไงซีนสนามบินน่ะนะเป็นดีทั้งคู่เลดีเนาะยดีเนาะดีเนาะคือแบบเพิ่งจะเคยเห็นจังๆแล้วรู้สึกจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันรักใครมากๆสักคนหนึ่งจนต้องเลิกกันมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเเอออออืเขาพาตัวละครไปถึงเนาะใช่ใช่ใช่เหตุผลมันดันเอาไปถึงคือแบบก็ดึงดิ่งนิดนึงอะนะไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่หรอกแต่เอก็ อฉันคาดหวังว่าฉันจะหัวเราะตลอดนึกออกอ๋มาอทำฉัแล้วก็นแบบมีอาม่าหลายช็อตใน โอ้ EP นี้เนี่ยจริงๆก็จริงๆเลี้ยงมาตั้งแต่ฉากแม่เนาะมันอืมก็เริ่มมีการแบใช่บว่าเปลี่ยนใช่อารมณ์ของเรื่องที่ไม่ค่อยได้เจอในซีรีส์นี้ซึ่งโตโต้เตเตก็เล่นได้ดีมากค่ะตั้งแต่ฉากแม่แล้วคือแบบพลิกอืมเลยเนอะนิดเดียวแบบแล้วอารมณ์พูดแบบคือการเขาเรียกอะไรดีการเขียนบทให้ตัวละครตัวไหนพูดแล้วมันเข้าปากแล้วมันมีเหตุผลอืมกับซิเ u เ t ชันอย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวละครอื่นอาจจะฉอดแม่ก็ได้แต่อืมพอเป็นตัวโตโต้ปุ๊บแบบไม่เป็นไรอ่ะคนนอกไม่ต้องมายุ่งจบอืมแต่เจ็บใช่โคตรอึกไปเลเจ็บสิยเอคำว่าอแม่คือคำไม่มีเลยนะแม่พยายามเรียกตัวเองว่าแม่แต่ว่าโตโต้ไม่เรียกเขาว่าแม่ไม่แต่คำเดีแล้วยวอ่ะอืมโตโต้ค่ะเรื่องเงินเคยปฏิเสธไหมคะ อืมไม่เอาผมรับแค่สิ่งที่ผมหาได้เท่านั้นอย่างเงี้ยคือแบบมันมันบอกความเจ็บปวดลึกๆของตัวละครเลยเนอะอืมว่าใช่โอ้โหอ่ะมันไม่ต้องอธิบายเลยว่าตอนเด็กถูกทิ้งไปเมื่อไหร่หรือแบบไปยังไงแล้วมีการเหลียวแลกันไหมหลังจากนั้นน่ะอืมอืมแค่เนี้ยตอบทุกอย่างอธิบายตอนเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมถึใช่งต้องเป็นพี่ที่ดูแลน้องคนเดียวอืมแป๊บเดียวจบอืมแล้วก็มาสั้นต่อ กระชับแล้วก็ไม่ต้องเยินเยอะด้วยตัวเนี้ยแบบอืมชัดเจนไม่ต้องลงอะไรใช่มากมายแล้วอืมก็คีย์เวิร์ดที่มันก็น่าคิดมากๆว่าแบบการรักใครคนหนึ่งมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เหรออ่ะอืมมันก็เป็นความคิดที่คิดได้สองมุมเนาะว่าก็พออืมรักใครมากๆคนหนึ่งไงมันถึงต้องเหนื่อยขนาดนี้หรือกับการที่รักใครคนหนึ่งมากๆมันต้องเหนื่อยขนาดนี้เหรออ่ะพลิกนิดเดียวกับมุมมองเนาะอย่างโตโต้อ่ะ อืมเขาพูดประโยคนั้นก็จริงอ่ะแต่แต่เขาทำด้วยความที่ก็ฉันรักใครมากๆคนหนึ่งฉันถึงต้องเหนื่อยขนาดนี้ไงอ่ะแล้วมันแสดงให้เห็นหมดทั้งอีพีที่แบบทำโคตรเหนื่อยเนาะเป็นกู้ภัยก็ไม่เป็นเวลาอยู่แล้วอ่ะอืมแล้วการที่เขาทำมากขนาดนี้ก็คือทำให้คณิตเห็นไงก็คือจะเป็นเจ้าแม่แสนงอนก็ได้นะ เพราะว่าสิ่งที่ฝั่งตัวเองโดนก็ไม่ใช่เบานะคือก็เข้าใจแหละแต่คนเรามันก็รักมันก็อยากอยู่ด้วยไหมอะอยากสเปนไทม์ไหมอะอืม แล้วหลับคาวิปครีมแบบเนี้ยใช่มันเสียเป็นฉันก็ไม่ศักดิ์ศรี ยอมเนี่ยจะดิ้นนะโอ้เธอวิปครีมไม่พอเธอถ่ายรูปส่งไปให้เขาดูแล้วว่าเธอเด็อกเตอร์ออต้องคิดด้วยว่าวิปครีมมันนั้นน่ะเป็นยานอนหลับผสมหรือเปล่าไงนึกออกไหม บางยาใช่ไหมเออมันก็ไม่บางยาได้เสียศักดิ์ศรีเราเออแต่มันต้องเหนื่อยขนาดไหนที่มันจะต้องหลับท่านั้นไปอืมอ่ะแล้วแบบอืมเราก็จะต้องทำความเข้าใจขนาดไหนที่จะไม่งอนน่ะกับซีนแบบลองคิดถึงจริงๆดิต่อให้เข้าใจแค่ไหนก็เสียใจไหมก็ต้องรู้สึกอ่ะแบบต้องมีเออช็อตฟิลนะคนอืมคนเราไม่ใช่ผีพระพูนนะมันต้องมีความรู้สึกอะพูดตใชรงๆอะเออ่ต่อยแต่รักขนาดไหนก็เหอะมันต้องแต่มีที่สนามบินมันก็ตอบทั้งหมดอะว่าแบบ ก็เพราะรักมากอ่ะถึงต้องอืม
แยกกันเถอะอะเรามีชีวิตแบบของเราไหมอะไรเงี้ยนี่มันอืมแสดงให้เห็นแบบคือตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP เนี้ยคิดว่าโตโต้อะรักคณิตมากกว่าเสมอนะแต่พอ EP เนี้ยอืมซีนเนี้ยบอกเลยว่าคณิตรักมากกว่าอือืม มแค่นี้เห็นด้วยว่ารักโดยเราเห็นด้วยแต่ว่าเราก็มองว่าจริงๆเขารักพอๆกันรักเท่ากันนั่นแหละทั้งคู่นะทั้งคณิตเองหรือว่าทั้งโตโต้เองแล้วก็สิ่งที่ชอบมากของสองตัวละครเนี้ยหลังจากที่เลิกกันไปต่างคนต่างพยายามไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะเป็นความรักที่แบบว่าเขาไม่ได้แบบว่าคือเขาไม่ได้เลิกกันเพราะเขาไม่รักกันแล้วไงอืแต่มันเหมือนกับมหมดหนทางอ่ะแล้วก็ยังก็ตามยังดำรงชีวิตทำตัวเองให้มันดีขึ้นไปอีกมันเป็นความรักที่สวยงามอ่ะแล้วก็ มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเรียลพูดหลายรอบแล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรียวจริงๆมันเป็นความอืรู้สึกของมของคนของมนุษย์ปุถุชนที่สัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคลีลาการพูดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าเราอาจจะพูดเดินจนเหมือนโตโต้แต่แน่นอนในชีวิตนี้เราเคยเจอคนแบบโตโต้แล้วบทที่โตโต้ได้สิ่งที่เตชอบเตอีพีนี้นะเขาสามารถงับบทในตัวละครที่เขาเป็นน่ะได้ทุกๆเป็นทุกๆผู้รีแอคกับตัวละครอื่นว่าตัวละครนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ในอย่างนี้แล้วก็มันเป็นตัวของเป็นตัวตัวมันไม่ใช่เตตะวันเออเขาสามารถงับบทได้ลงตัวพอดีอืส่วนมนิวบี้เนี่ยก็นะโหเห็นแบบฉากเห็นด้วยกับพอเรื่องฉากแอร์พอร์ตโอ้โหดีงามมากเออเล่นละเอียดดีงามยิบมากอืม ๆอืมแววดีตรงแวงามจริงวตาน้ำเสียงมันได้หมดอะแล้วแบบการที่เดินเข้าไปแล้วหันกลับมามองนิดเดียวนั้นอะว้ายๆใช่ อืมนี่แต่ว่าฉันแอบจิ้นนะรู้อยู่แล้วไงเขาไม่ได้กันหรอกคู่ของน้องโอมากันพี่โตโต้น่ะแรงนิดมานึงกนิดนึฉันก็แอบงจิ้นเบาเรือๆนิดนึกลางใบสุดงนิดนึงชีวิต เรื่องพี่ถูกต้องเรือผีมาเรือกๆอะไรผีก็ต้องบินบอกว่าเอ้ย สุดชีวิตใช่เพราะว่าเขาก็เคมีดีอ่ะมันให้ความรู้สึกอะเนาะมันมือแบบเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราแบบว่าเราเป็นหมาเห่าเครื่องบินเนี่ยโตโต้เห่าคณิตเห่าพี่ไลออนตะล่ามกับพี่โตโต้ก็มีคนที่รอเห่าพี่โตโต้อยู่อะมันมีหมดนะจริงๆในวงจรที่แบบว่าเหมือนใครทุกคนหนึ่งแบบว่านะอยู่ที่ห่วงโซ่สูงสุดแต่บางทีเราอาจจะเป็นข้างล่างของอีกคนหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือคนที่อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยจะมีคนที่อยู่ข้างล่างอีกที่มาอยู่เนี่ย มันความรักมันเหมือนกับวิ่งไล่ตามกันนะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาพอเราวิ่งไล่ตามกันนะอันนี้ต้องย้อนกับสิ่งที่ป๊อปพูดตอนนั้นนะเรื่องของมัน My Best Friend Wedding เนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ดูหรอกว่าใครวิ่งตามเราหรือเปล่าเพราะว่าจุดมุ่งหมายเรามันโฟกัสแค่ข้างหน้าอย่างเดียวมันเหมือนกับม้าน่ะที่พอลงแข่งปุ๊บมันโฟกัสแค่ข้างหน้ามันไม่เห็นแล้วด้านข้างแล้วก็ด้านหลังด้วยมันเป็นม้าแข่งจริงๆเวลาคนเรามารักใครสักคนหนึ่งอ่ะมันวิ่งพุ่งทะยานไปอย่างเดียวไม่เห็นทิศทางอื่นละอืมอันนี้ตาของม้าปกติมันจะเห็นได้มากกว่านี้นะพี่ใช่ปอนครับผมอยากเห็นอีพีนี้ชอบคำว่าผมจะเป็นโกให้พี่คุณอืมาเป็นจุดหมายให้มผมนะอย่างเออเงี้ยอันเนี้ยเส้นคือพี่ชัยเส้นชัยนั่นแหละยำคือพี่รู้สึกว่ามันให้มันให้เรื่องราวของคำว่าคู่ชีวิตอืเวลามมันมาอยู่ด้วยกันน่ะมันต้องช่วยกันมันต้องช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนหนึ่งมันพอมันเป็นคู่อะเนาะมันไม่สามารถเดินบนเส้นทางนี้ได้ด้วยแบบว่าตัวคนเดียวอะมันต้องเดินไปเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรารู้ว่าความฝันของคนที่เรารักคืออะไร อืแล้วมอืมแล้วคนที่เรารักละคนที่เรารักอ่ะเขาจะน่าจะจริงๆน่ะเขาทำได้เราแค่แบบว่าเราอยากให้เขามั่นใจอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันคือที่สุดเลยอะคือการใส่ส่วนตัวพี่นะมันเอฟเฟกต์พี่ชิบหายเลยพี่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่มันเอฟเฟกต์พี่มากกับการที่บอกว่าอาใส่คีเบอเสื้ออาร์แปดคีอ่ะแล้วก็นะหายให้ดูเบอร์แปมันดมันคือมันคือส่วนตัวพี่อ่ะมันคือแบบทั้งอดีตเขามั่นอืใจมาตั้งแต่อมดีตตอนที่เขาไปแอบดูอยู่ข้างสนามมาโดยตลอดอืแล้วเขามก็มั่อืมนใจในปัจจุบันนี้คิดดูเขามีเสื้อของอืพี่อัมคคีอ่ะนั่นหมายความว่าอะไรอืมนั่นหมายความว่าคือทั้งตัวและหัวใจอ่ะเขามีให้คนคนนี้มาโดยตลอด แล้วมันมีมากไปกว่านั้นคือความภูมิใจกับคนคนเนี้ยใช่แล้วเขาเชื่อมั่นกับคนคนนี้แน่ๆว่าทำได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งกับกลายมาเป็นบอกว่าเดี๋ยวผมเป็นโกให้นะโอ้โหอืมบทตอนนี้มันคือแบบโคตรดีเลยอะโคตรชอบเลยโคตรเนาะชอบเลยเลือกบทมาดีอ่ะทั้อืงมีแบบว่าความหมายมตรงแล้วก็ความหมายซ้อนด้วยความอืในประวัติของมันมด้วยอ่ะมันอืม ดีจริงมันๆคือพี่รู้สึกว่าให้มันให้มันให้อันเนี้ยคือพี่บอกเลยว่าแง่งามของชีวิตอะหาได้ยาก
แต่พอเจอคนที่สร้างแง่งามให้กับชีวิตได้แล้วเนี่ยมันโคตรดีเลย มันโคตรดีแล้วมันอินมันทำให้อินเอเราเห็นมอินะนเอมว่าว่าแบบว่าไอการที่อัคคีมันเข้าไปตะกองกอดเวหาขนาดนั้นอ่ะมันแบบโอ้โหมันคือที่สุดอ่ะมันคือแบบไม่รู้ว่าคำขอบคุณคืออะไรอ่ะมันมากอืมไปกว่าคำขอบคุณแล้วอ่ะเพราะว่าอันนี้มันคือแบบว่าเขาผู้ซึ่งความฝันหมดไปไฟของอนาคตมันดับไปนานแล้วอืมแต่มีคนอย่างเวอัคหาคีที่นี่เอที่เหลือแต่อ เชื้อไฟอะไรอย่างงี้คือเป็นอัคคีใชที่เหลือแต่ชื่อ่อะแต่ตอนเนี้ยอืมกลับกลายมาเป็นเวหาที่มีอัคคีอยู่ในหัวใจอ่ะกลายมาเป็นกลับมาจุดใช่ไฟให้คนอย่างอัคคีอีกครั้งนะมันอันนี้มันโคตรจะแบบโคตรดีแล้วเอาเข้าจริงอ่ะแล้วพี่ชอบซีนนี้ตอนที่น้องเล่นด้วยนะนั่นเออดีนะนั่นคือกลายนั่นดีมาเป็นแบบนั่นดีซีนนี้อืมมันกลายมาเป็นทำให้แบบแค่หันตัวเองกลับมากับรอยยิ้มนั้นนะโอ้โหหันใส่เสื้อกับรอยยิ้มนั้นบอกโอ้โหตายห่าแล้วมันทัดจังเลยอ่ะมันดีอืมเลยอย่างเป็นเงี้ย การใช้พร็อพที่ทรงพลังทรงมากพลังมากอือืมคือมใช่พร็อพมันไม่ได้ทอล์กอย่างเดียวนะอืพร็อพมันคัฟเวอืมอร์เลยอ่ะมันคัฟเวอร์มันให้อืมมูดมันให้โทนมันให้ความหวังมันให้ทุกอย่างกับตัวละครอ่ะมันให้ความสัมพันธ์ที่ในมิติที่ลึกมากกับคนคนหนึ่งอืมมันทำให้เราเห็นนะว่าสองคนเนี้ยเขาพร้อมจะเป็นคู่ชีวิตอืมในขณะอืมที่คู่หนึ่งอ่ะมันทำให้เราเห็นว่าเขาเป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วอืแล้วมันแค่มีคอืมอนฟ lict อืมคือระหว่างเตนิวเตนิวเลย เฮ้ยเออระหว่างโตโต้กับคณิอืมตพี่รู้สึกว่าแบบว่าคำพูดคำจามันเป็นคำพูดของคนที่เป็นคู่ชีวิตกันมาแล้วอืมใช่ใช่ใช่เป็นใช่คนที่ใช้รู้กันแล้วชีวิตคู่กันมาแล้ว ก็เขาก็เป็อืนคนที่ใช้มชีวิตคู่กันอยู่ไม่หมายถึงว่ามันไม่เได้เป็นแบบว่าอออันเนี้ยเขาก็ยังบอกเลยว่าแบบเขาหรือไม่ได้มาว่าแต่งงานนานแล้แล้วอย่าไปแค่อะไรอย่างนี้เออถูกปะล่ะแต่ว่าอืมอืพอมซีนที่แบบไปสวนสัตว์มันคือแบบโอ้โหคำพูดคำจามันคือแบบโหตายห่าละมันคืออืมมันคือที่สุดมันคือที่สุดของชีวิตคู่อะเนาะแต่ว่าอย่างว่าแหละใช่คนเรามันปัญหามันมี108เหมือนที่ดรบอกเพราะเรื่องนี้มันโคตรจะเรียวเลยมันคือมันนำเสนอแง่ความเป็นจริงของความเป็นมนุษย์มากๆจริงๆบาง มันธรรมชาติมากมันเป็นธรรมๆในชาติการแต่ว่าจับวิธีในการดึงกันก็เนาะแบบเล็กๆน้อยๆแบบเขาเรียกว่ามือไม่ตายขาไม่ตายเคือแบบออมันธรรมชาติไปหมดมันไหลไปอืมหมดเลยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเลือกวิธีการเล่าที่มันเป็นเล่าแบบคอมเมดี้เฉยอืๆการใส่มซาวด์การใส่อะไรที่จังหวะที่มันเป็นแบบอืออกมาเป็นคอมเมมดี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงที่แบบว่าโหสองคนนี้เล่นนี่เล่นลากขี้แตกเลยพี่ชอบอืมพี่ชอบเตนิวในสนามบินก็ชอบเนาะแต่ที่ชอบมากๆคือในรถ อืมอืมมันเป็นมันเป็นบทสรุปของของความของอะไรของการเติบโตด้วยอืคนสอมงคนเนี่ยรู้เลยว่าเติบโตมาอย่างดีดูแลหัวใจตัวเองดีมากมาโดยตลอดเพราะว่าการที่จะยอมรับว่าฉันหึงก็คือฉันหึง อืมใช่ชอบตรงนี้ด้วยชอบนะคือพี่ใช่รู้สึกว่าถึงมันนิดอันเนี้ยเดียวอันเนี้ยโคตรจะกล้าอืมเลยโคตรจะกล้าเลยนี่คือแบบว่าความเป็นจริงที่โคตรจะกล้าเลยคือหึงก็คือหึงก็บอกเลยว่าหึงอืมเอแล้วอก็แสดงออกให้รู้ด้วยว่าหึงแล้วน้องล่ะอืมแล้วน้องในมูลนิธิล่ะคือรู้อืมเลยว่าหึงแล้วก็ยออืมมรับด้วยว่าหึง อืมอืมแล้วเป็นไงตอบกลับก็คนมันฮอตอ่ะ อ๋อ คืออันนี้คือต้องบอกเลยความมั่นห จะน้ามาจีมั่นโหนกบธรรมดายออย่างงี้มยออืมโตอืโต้มมันเป็นการใช่วิใช่ธีการที่แบใช่บว่าเวลามันพูดแบบนี้ปุ๊บแล้วมันรู้สึกแบบว่าปัญหามันคลายอืมอืมปัญหามันคลายอืมเพราะอะไรเพราะมันคือการยอมรับตัวตนของตัวเองที่แท้จริงและยอมรับใชความเป็น่จริงของตัวเองว่าฉันคิดอืมอะไร อืมคือบทบอกของโตโต้ที่บอกก็คนมันฮอตมันคือแค่บิดแบบความเป็นคอมเมดี้เนาะแต่อืคือมันคือแบบอืว่ามแล้วจะให้กูทำยังไงมันคือคำถามมันคือคำถามไงว่าแล้วจะให้กูทำยังไงก็ในเมื่อเขาเข้ามาชอบกูเองกูไม่ได้เขาเข้าทำอะไรมาชอบใช่นึกออกไหมใช่แล้วแต่ว่าใช่ใช้แค่คำเนี้ยมันเลยกลายมาเป็นแบบว่าอืเป็นคอมเมดี้มไงอะไรอืมอย่างเงี้ยแต่พี่ว่ามันเป็นความเรียบง่ายอย่างหนึ่งที่ที่รู้สึกว่านะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเผชิญกับปัญหาอย่างจริงใจ อืใช่จริงมใจต้องบอกว่าต้องจริงใจด้วยนะอืมปัญหามันจะถูกคลายได้เร็วกว่าที่เราคาดคิดอืม
ช่ใช่ใช่ดูฉากที่เขาบอกน้องไปสิว่าพี่รู้นะว่าแกคิดยังไงกับพี่อือ่ะแต่มว่าพี่อยากคิดกับแกเป็นน้องสั้นๆรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้ว่าคนในที่เขาไม่ชอบเราหรืออะไรเราอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมปุ๊บเนี่ยนิดแบบเดียวโตโต้จบโคตรหล่ออืมอ่ะมันหล่อจริง ไม่ใช่หล่อหน้าตาอืมนะหล่อที่นิสัวิยหล่อที่ธีการคิดพูดอ่ะเนาะอ่วิธีการาคิดคือระบบความคิดอืมันหล่อมากมตอนไม่แล้วคือวิธีการเล่นของโอมตอนนั้นมันดีมากอะโดแล้วนอืมรีแอคของดีเตตะดีวันที่แบบว่าตอบกลับอืไปมคือน้องโอมเล่นแบบนิดเดียวเนาะความชำนาญอืมในคือเฟเชียลมัส c ซมันเล่นหมด อืมอืมรู้เลยว่าคิดแบบไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ อืม facial muscle ตั้งแต่ตอนที่แบบเอาผ้าขนหนูไปให้เดี๋ยวจะผมไปเช็ดน่ะอืมอืมอืมคือหนูเป็นกูลุกขึ้นไปต่อยแล้วค่ะมึงชอบแฟนกูเหรอืมออย่างเงี้ยแน่นอนอืมเนื้ออกอืมป้าคือแบบว่าเปิดแน่อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมเล่นดีอ่ะโอ้โหน้องโอมเล่นแบบโอ้โหอืมออกหน่อยเดียวแต่เสวยซีนนะเอาดีจริๆเล่นงลึกใช่ใช่แล้วเล่นแบบก็ใช่ถึงขเล่นดีอบพอดีที่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่หล่น cross the line ไม่อ่ะไม่หลหล่น้นไม่เอหล่นอืมไม่อืมหล่น ไม่หลนแล้วมันไม่ cross the line ในแง่ของความสัมพันธ์ที่ใช่มันถูกแบบอืก้าวมข้ามและไม่ cross อื the ม line ในแง่ของวิธีการเล่นเพราะถ้าเล่ใช่นล้นกว่านี้ปุ๊บเนี่ยมัน exaggerate เกินไปไม่มันจะไม่ดูไม่ได้เลยน่าอืมรักไม่ไม่น่าน่าเอ็นใช่ดูความใช่ไม่น่ารักหนึ่งแล้วก็คือความไม่น่าเชื่อหนึ่งอืมคือ อืม EP เนี้ยพี่รู้สึกว่าการเล่นของทุกตัวละครน่ะมันมีความฮาร์โมนีมาก อืมคือมันอืมคือใช่ใช่ในขณะที่แยกออกไปของคู่นั้นนะแต่วิธีการเล่นอืมที่มันเท่ากันน่ะมันเลยมันเลยรวมแบบมวลรวมของการแสดงมันดีอ่ะดีแบบดีเลยมันการแสดงอีพีเนี้ยไม่จมันไม่ได้เป็นตัวละครที่ใส่เข้ามาให้แบบว่าอะไรเพื่อแบบำน่าเกลียดให้หรือว่าความกำเกดแย่งความรัดูกหรืออะไรแย่งเงี้ยความรักของคเออนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ตัวละครที่ใส่อย่างนี้เข้ามามันใส่แล้วเนี่ยเข้ามาเพราะว่าแล้วเนี่ยให้ให้เห็นนะอืมใช่แล้วเนี่ยอย่างให้เป็นความรู้ที่พี่บอกสึกตัวเองยอมรับความจริงให้ได้อ่ะแล้วยอมรับตัวเองให้ได้อ่ะแล้วปัญหามันถูกแก้แล้วเร็ว กระชับอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าอย่างป๋อถ้าป๋อไม่ยอมรับอ่ะทำไงอืมแย่นะตัวละครตัวนี้แย่นะนึกออกไหมกลายเป็นตัวละครตัวเนี้ยโอ้โหแม่งแบบมีเสน่ห์จังเลยก็อ่ะบอกก็อกหักนิดนึงอ่ะเอคืออถึงที่บอกว่าเรื่องเนี้ยมันเหมาะกับวันศุกร์เพราะมันตรงใช่ๆตั้งแต่ ใช่ EP ที่แล้วใช่ที่พูดว่าแบบก็ไม่ต้องมาให้ตีความเยอะถูกอืมคือเไม่ต้องเยอะออไม่ใช่ต้องตีความเยอะด้วยแต่ว่าอืมขนาดไม่ต้องตีความเยอะนะแต่วิธีอืมการเล่าขแต่องของวิธีการเล่าของผู้การบริการกำกับเล่าเขาดีการทำบทอ่ะอืมมันคืออืการตีความมมาแล้วอืมใช่การตีความมาแล้วอย่างอ๋อดีมาก มันอ๋อเป็นการมันคือวางหมาเอาเครื่องบิได้นนะอืมอืมได้ถูกจังหวะในการปล่อยมันออกมาถูกคือพูดอืตมอืมรงๆแต่ถ้าพูดเร็วกว่านั้นก็จะแบบอะไรวะไม่เหอลืออะไรไม่อกวดเนาะคิดเลยเหรอเออ ออกวดใช่เนาะเออใช่แต่พอดีอืมมันลงตัวพอดีปุ๊บมันเป็นจังหวะที่มันควรจะมาแล้วเราอืมแบบเชื่อแล้ว acting ส่งแบบองค์ประกอบดีทุใช่กอย่างใช่นะคัตติ้งเราเลิกพูดไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะชมแล้วชมไม่ดีจะชมอะไรเนาะละแสงเสริใช่มอะไรอใช่ย่างเงี้ยดีดีอืมก็เห็นอยู่ว่าแสงเนี่ยพยายามจะถ่ายซีนฟุตบอลให้มันดูสวยอ่าๆเพราะว่าต้องมันมืดมีความแล้วอืมก็มาเอาแสงแสงมาอัดใช่อะไรอย่างอืเงี้ยมแต่พี่เชื่อว่าน่าจะแบบหลุดซีนอ่ะหมายความว่าหลุดคิวอ่ะก็เลยไม่ได้มีแสงอะไรมาแบบคอยซัพพอร์ตอะไรขนาดนั้นเลยนึกออกว่าอืมแสงมันก็เลยดูแบบดาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันก็จะใช่ไม่ติด ใช่ต้องใช้ไม่เยอะไงกลางคืนดูโน้ตเออเพราะว่าใช่การแสดงใช่บทกับการแสดงอ่ะมันนำไปแล้วอืมบทกับการแสดงตรงนั้นฉากนั้นมันนำไปมากแสงอาจจะแบบไม่เท่าไหร่แต่ว่าดนตรีใช่มันอุ้มได้อยู่ใช่นะตอนนั้นนะใช่ดนตรีที่บรรยากาศเขาใส่เข้ามาทั้งหมดใช่ดีดนตรีแบบอะที่ใส่เข้ามามันอุ้มได้บรรยากาศนะอีกคนหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้น้องสาวป๊อปปี้ชอบมากชอบใช่ อีกแล้วชอบเหมือน MVP เดิมคือ ของเรื่องนี้ลูกสาเออวพี่เอคืองใช่เแบบว่าลิศเธอแบบสามารถที่แบบว่าเป็นต้องยืนยันว่าสองคนนี้ก็เป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะเป็นเพื่อนที่สนิทในระดับที่แบบว่าชอบมันไม่ชอบเวลาต้องพูดทุกสองคนนี้อยู่ด้วยคำอ่ะ กันอ่าคณิตกับเนี่ยกับน้องไพกระปุกลินเนี่ยคือเขาน้องไพรินเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันปุ๊บเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆอ่ะคือเป็นคนที่เราไม่จำเป็นต้องพูดให้จบประโยคอ่ะอีกคนหนึ่งก็สามารถจบประโยคแทนเราได้แล้วก็รู้มองตาก็รู้แล้วว่าจะคิดอะไรพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาแล้ววิธีการแต่ละอย่างเนี่ยเตะเพื่อนเข้าไปในรถเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบมันใช่เลยมันเป็นการเล่าแบบคอมเมดี้ก็จริงแต่ว่าคนเขารู้ว่ายังก็ตามเพื่อนตัวเองอ่ะตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ move on หรอกเพราะยังรักคนคนนี้อยู่อ่ะ ได้อีกคนนึงก็รักกันอยู่มันมันดีอ่ะแล้วก็ถ้ามีความรักที่ดีนะถ้าเกิดยังไม่มีความรักถ้ายังไม่มีความรักก็อยากให้มีเพื่อนดีๆแบบน้องไพรินนี่แหละ
เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ ที่ อัน รู้ นี้ ใจ พี่ เรา เชื่ออย่างหนึ่งนะ เอ ตัวละค อ รตัวเนี้ยเหมือนกันกับตัวละครอย่างโตโต้แล้วก็คณิตก็คือเติบโตมาอย่างดี หัวใจแข็งแรง ใช่ มันก็เลย อื สามารถ ม แบ่งปันความรู้สึกดี การห่วงใยอย่าง อืม อย่างจริงใจอย่างเงี้ย เพื่อแผ่ไปถึงคนข้างๆอะ อืม มึงไม่มี ใช่ ความสุข ใช่ ก็คือมึงไม่มีความสุขค่ะ แล้วกูรู้ว่าที่มึงไม่มีความสุขอะเพราะว่ามึงรักเขาแต่มึงเสือกบอกเลิกเขา อะไร อื อย่าม งเงี้ย แล้วก็เป็นคนแบบ แม่รี เจ้ากี้นึกออกเปล่า? เพราะมันเป็น แต่ว่ามันเป็นเจ้ากี้ที่ตรงจังหวะ บอก มันก็ ใช่ ประมาณว่ามึงอย่าค่ะ ต้องสมควรกับการโดนถีบเข้ารถไปแบบนั้น เอ ถูกต้องค่ะ มัน ถูกต้อง คือแบบด้วยความหมั่นด้วยไง หมั่นแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็กูขอสักหน่อย อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ เออ แต่ MVP จริง เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วอะเป็นน้องกระปุกที่ดึงเสียงหัวเราะกลับมาให้เรา ถูก แล้วเล่นได้แบบ ใช่ เหมือน ๆ เบรกอย่างงี้ อุ๊ย เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ค่ะ สนุกนะ ดูเล่นแล้ เล่ วน รู้ ได สึ ้ ก แบ แบบ บว่าแบบตา ดู ย ก็ แล้ว รู้ว่าแกล้ เขา ง แต่ก็ เข้าย อม ทา ให้ ง หล อะ อ เข้าก ทาง เออ อะ เออ เข้าทาง อื แล้ว ม เป็นคอเมดีแบบนี้ แล้วยิ่งคอเมดีจัดๆ เงี้ย เจอกระปุกเข้าไปพี่ว่าน่าจะแบบส เนาะ นุกเลยนะ อื เลิ ม ศ ๆ เนาะ ใช่ ถ้าเกิดตั อื วกระปุก ดี ไม่ได้เพื่อนเล่นฟีลนี้มันจะแบบ มันจะด้านเลยนะ นี่มัน ไม่ แบ แล้ บ ว ใช่ ใส ใช่ แล้วเอา มา เข้าก จริง เลย เอา อะ บอก ใส ตาม ลึ ตร ก งนะ เอ มัน อ ดูไม่ดัดจริตนะ เอาต ใช่ รง อื ๆ บาง ม ทีเล่น คือถ้าสมมุติเอาแบบ อืม นี้ แต่ว่าเล่นแบบอีก วิธีหนึ่ง หรือว่าเล่นเกินกว่าเนี้ย พี่ว่ามันมีความดัดจริ อื ตนะ ม แต่อันเนี้ยมัน อื แตะ ม เส้นคำว่าพอดีอะ มันก็เลยทำให้สนุก พอดี มันก็เลยทำให้สนุก นึกออก พ ไหม อดี แต่ถ้าสมมุติว่าเล่น อื เกิน ม กว่านี้ แล้วมันดูแล้วดัดจริตอะ เรื่องคนละ อืม อื mood and tone ม มันหายไปเลยนะ ๆ ใช่ อืม อืม mood ๆ and tone ของความเป็นเพื่อนที่มันแบบ โอ้โฮ น่ารักขนาดนี้มันหายไปเลยอะ เอ โอ๊ย อ พอแล้วเขาอยู่กัน 2 คน อะไรอย่างงี้ คุณคิดดูว่าจินตนาการว่าในสิ่งที่เรามองไม่เห็นแล้วกันในซีรีส์อะไรก็ตาม 2 คนนี้ถ้ามา ถ้าเกิดอยู่ด้วยกัน 2 คนเขาจะเมาท์กันฉ่ำขนาดไหน เพื่อน อื คู่เนี้ย ม ต้นคนเดียว อื้อฮือ นะ ต้องเมาท์แซ่บ ถึง ด้วย พริก ไม่ ถึ ได้ งขิ เมาง นะ ท์ มา เมา เมา ท์ ท์แซ่บ เมาท์ เอ แซ่บ อ จ เมา ริง ทุ จริง กเรื่ ๆ เมา อง ท์แซ่บแน่นอน ต้องเรียกว่า เออ เดี๋ยวสมัยนี้ต้องเรียก fat เมา แฟ ท์ ต fat ต้อง อื ใช้ ม คำว่า fat นะครับ เมาท์ fat เมาท์ช่ำ อย่างงี้ โอเค ทุกคน สำหรับ EP นี้นะครับ ของหมาเห่าเครื่องบิ ขอบ น คุณเก็บเวลา A Dog and a Plane Recap EP 8 ของเราก็จบลงแล้วจ้ะ ขอบคุ ค ณ ร ทุกั บ คนนะครับที่มาใช้เวลาร่วมกันกับพวกเรานะครับ ขอบคุณมากไปกว่านั้นก็คือการสนับสนุนพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินโดยการสแกน ใช่ นะ แช ครั ร์ บ สแกน กา ค่ะ รกดไลค์ ครั Subscribe บ หัวใจแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปเรามาบ่อยแล้วนะเดี๋ยวเนี้ย อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ กระดิ่งนะ กริ๊งกรั๊งงังเง่งนะ กด จ๊ะ ติดตามด้วยนะค ด้ ร วั บ ยนะจ๊ะ อื อย่าม ลืมนะครับ ใครมาแล้วเพิ่งเจอกันก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบ ค คุ รณ ับ มากไปกว่านั้นก็คือ GMMTV นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ โอ้โฮ แต่ละเรืต่้ององ แย ต่อม ลเขา ะ จริง ๆ ร เนาะ า แต่ ว ละเรื่ นะ องแต่ละราว เอ นะ เขา อ คัด ใช่ สรรมาให้เราแล้ว ๆ จริง ๆ นะครับ อืม โอเคครับ แล้ วั วน นี้ ก็ พวก คิ เรา ดว่า 3 คน ถ้าเราลงคลิปนี้ทัน ก็อาจจะมีเวลาเหลือนิดหนึ่งสำหรับคนที่ยังอยากจะฝากคำถามให้กับคุณโจ อ๋ โจ อ โอ ก็ เค อาจจะ ถ้าทั ยัง นเน ฝา อะ กได้ ถ้าทัน โอเคครับทุกคนครับ วันนี้พวกเรา 3 คนคงต้องลากันแล้วครับ เจอกันกับคลิปหน้า เอ๊ะ สเปเชียล ครั ห บ รือเปล่า ยังใจ ฝากเจอกันด้วยนะจ๊ะ อืม วันนี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย